สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่กับช่องใจใจ125นะครับและวันนี้เราจะมาสอนเล่นหมอฟันนะครับตั้งแต่เบสิกไปยันเทคนิคต่างๆในการเล่นแรงสูงๆเลยนะครับก็เริ่มแรกเนี่ยช่วงแรกจะเป็นการสอนเทคนิคสำหรับผู้เล่นใหม่ก่อนนะครับแบบไม่รู้จักตัวหมอฟันเลยมันทำอะไรได้บ้างแล้วก็จะมาอธิบายกันถ้าใครเป็นผู้เล่นที่แบบเล่นเป็นแล้วก็สคริปต์ไปได้นะครับช่วงเริ่มก็อย่างแรกครับสกิลอันแรกจะเป็นการฉายรังสี UV นะตามพื้นซึ่งจะปรับได้ทั้งหมด3ระยะคือ50แล้วก็20ซึ่ง Survival ที่อยู่ใน Hitbox สี่เหลี่ยมผืนผ้าเราเนี่ยเมื่อเรากดตีครับ Survival จะโดนดาเมจ 25% แล้วก็เราก็จะไม่เช็ดเลือดด้วยแต่ว่าเราก็ยังสามารถตีธรรมดาได้อยู่นะขนาดใช้สกิลมันก็จะตีดาเมจ50เหมือนตัวทั่วไปนะแต่แค่ว่าจะเช็ดเลือดนานกว่าตัวทั่วไปเป็นเวลา4วิกว่าฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเราใช้สกิลใส่ Survival ได้ก็จะคุ้มกว่านะเพราะว่าไม่ต้องเช็ดเลือดสกิลถัดไปครับบึงทมินสกิลด้านล่างนะอันนี้ก็จะเป็นการวาร์ปแบบวาร์ปไปตรงจุดสี่เหลี่ยมผืนผ้าเรานี่แหละไอสกิลวาร์ปเนี่ยมันก็จะสามารถใช้ได้1ครั้งนะตอนเริ่มเกมแล้วก็สกิลปลดล็อกขั้นแรกจะใช้ได้2ครั้งต่อเนื่องกันเลยนะซึ่งมันจะมีการชะงักนะหลังจากใช้เสร็จฉะนั้นแนะนำว่าเรากดเบิ้ลไปเลย2ครั้งครับมันจะได้ชะงักแค่ครั้งเดียวถัดไปขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงไอสกิลตรงพื้นเนี่ยเราสามารถกดชาร์จตีได้นะจะเป็นการเพิ่มระยะซึ่งมันจะค้างอยู่แป๊บหนึ่งครับแล้วก็จะเปลี่ยนกลับมาแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันกลับเป็นระยะเดิมเลยเราสามารถปัดเลือกระยะใหม่ได้ครับมันก็จะกลับมาเร็วขึ้นซึ่งนี่อยู่ที่ความมือไวของท่านผู้ชมเลยนะครับสกิลถัดไปก็จะเป็นม่านรังสีนะครับตัวม่านเนี่ยก็จะเป็นเหมือนอ็อบเจกต์อันนึงเลยนะครับซึ่งจะทำให้กำแพงเนี่ยสามารถทะลุได้ด้วยแต่ว่าทะลุของมันเนี่ยไม่ใช่ว่าตัวเราทะลุนะแต่เป็นสกิลเราอะจะทะลุได้แต่ว่าสกิลเราจะไม่สามารถทะลุตัวม่านได้ครับตัวม่านจะเหมือนเป็นอ็อบเจกต์อันหนึ่งที่สกิลเราจะติดเลยนะแล้วก็ตัวม่านเนี่ยมันจะมีพาสซีฟอยู่เมื่อเซอร์เดินผ่านเนี่ยก็จะติดสโลว์ครับสโลว์แบบหนืดมากเลยแล้วก็ถ้าเกิดเซอร์ไวเวลจะเดินสวนภายใน1วิเนี่ยก็จะเดินทะลุไม่ได้นะครับก็จะติดเลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าสกิลเต็มตัวม่านเนี่ยจะอัปเกรดไปอีกนะครับเพิ่มระยะเวลาแล้วก็ทำให้เซอร์ปั่นไฟช้าด้วยถ้าเกิดเราเอาม่านไปกลางใกล้ๆเครื่องแบบนี้แล้วก็ทำให้เซอร์สโลว์ไปอีกนะครับบอกเลยว่าดีมากๆตัวม่านนี้สามารถเอามาสโลว์เซอร์ให้เดินช้าให้เราตีธรรมดาถึงก็ได้นะครับได้เหมือนกันต่อไปเราจะมาดูเรื่องของเทคนิคกันนะเทคนิคแรกผมจะแนะนำนะก็คือการชาร์จตีเพื่อสไนปิ้งครับคือเราสามารถชาร์จตีไประยะไกลๆทำให้เซอร์แบบไม่ทันตั้งตัวได้นะครับซึ่งเทคนิคเนี้ยต้องใช้การกะระยะแม่นๆหน่อยก็คือเราเปิดปุ๊บเราต้องมั่นใจว่าเซอร์จะอยู่ในระยะสี่เหลี่ยมเราแน่ๆซึ่งถ้าเกิดเราเล่นมาชินประมาณนึงเนี่ยบอกเลยว่าเรียกแผลฟรีเซอร์แบบง่ายๆเลยเทคนิคถัดไปการกางม่านจุดที่เซอร์วนนะครับถ้าเกิดเซอร์วนเมสอะไรแบบเนี้ยเราสามารถกางม่านเพื่อทำให้พื้นที่มันทะลุได้แล้วเราก็สแปมตัวของสกิลเราเข้าไปหลังไม้ได้เลยนะครับแต่ทำม่านหมดหลักเราทำไงเราใช้วิธีการชาร์จตีเอาเพราะเมื่อเราชาร์จตีเนี่ยระยะของสกิลเราจะไกลขึ้นใช่ไหมครับมันจะไหลไปอีกฝั่งนะถามว่าไหลอีกฝั่งเป็นยังไงเราไปดูภาพสมมุติกันก็จะเป็นแบบนี้นะครับคนฟ้าสุสานยืนอยู่อีกฝั่งนึงใช่ไหมผมก็ชาร์จตีเข้าไปแล้วสกิลเราก็จะไหลไปแทงอีกฝั่งซึ่งสามารถเรียกเซอร์ไพรส์ดาเมจสำหรับเซอร์ไวเวลที่พยายามบนเมสได้ครับเพราะว่าบางทีเขาไม่รู้แบบเนี้ยอยู่ดีสกิลไหลโผล่มาทิ่มเลยแบบเนี้ยถ้าเกิดเขาพยายามจู๊แบบให้แบบติดกำแพงเข้าไว้แบบเนี้ยเพื่อให้สเปซมันไกลๆใช่ไหมเขาก็จะโดนเทคนิคนี้เราครับแต่ว่าข้อควรระวังครับถ้าเกิดเรายังกะระยะไม่ถูกเนี่ยต้องระวังมากๆเพราะว่ากำแพงบางกำแพงมันสูงครับเราต้องใช้ระยะแบบ10-20แบบเนี้ยเพื่อให้สกิลเราไหลไปโผล่ฝั่งนู้นได้บางทีระยะ5อาจจะไม่พอซึ่งสกิลเนี้ยก็จะส่งเสริมกับการไล่แบบนี้ครับสมมุติเซอร์บนเมนนี้ใช่ไหมเรากางม่านไปทีมันก็จะทะลุใช่ไหมถ้าเกิดเซอร์ยังอยู่ฝั่งนี้เราก็ตีธรรมดาแบบนี้ไปนะครับแต่ถ้าเซอร์เดินทะลุม่านเราไปเราก็กดชาร์จตีแบบเนี้ยก็แทบจะการันตีที่จะโดนเลยนะครับถ้าเกิดวนเข้าไม้แบบเนี้ยแล้วก็เทคนิคสุดท้ายจะแนะนำกันเนี่ยก็คือเมื่อเราเข้ามาอยู่ในเกมเนี่ยเราสามารถใช้สกิลแล้วก็ชาร์จตีเพื่อเพิ่มระยะได้นะครับจากนั้นใช้บึงทมินในการวาร์ปเข้าไปชิดเซอร์ตั้งแต่ต้นเกมนะหรือช่วงกลางเกมเราก็สามารถชาร์จตีและใช้บึงทมินเพื่อต่อระยะให้มันไกลขึ้นได้ต่อไปก็จะเป็นเกมจริงนะครับซึ่งเกมเนี้ยต้องบอกไว้ก่อนว่าเคยเอาลงไปแล้วในไฮไลท์ TikTok อะไรแบบเนี้ยแล้วก็เล่นใน Steam น่าจะเป็นวันแรกที่หมอฟันเข้าครับวันแรกๆช่วงแรกๆเลย
ซึ่งผมก็เล่นตอนนั้นน่าจะอยู่ประมาณท็อป300ของฮันเตอร์ครับก็หมอฟันหลุดก็เลยเล่นแต่ช่วงนี้รู้สึกว่าหาห้องฮันนานมากๆแล้วหมอฟันบางทีก็ไม่หลุดผมก็เลยเอาคลิปจากไลฟ์อันนั้นมาใช้แทนละกันก็เริ่มมาผมก็ชาร์จตีแล้วก็บึงทมินมาหาคนเลยนะครับแล้วก็กางตัวของม่านรังสีไปคอมโบกันนะครับเพื่อสโลเซอร์แล้วก็สร้างเป็นอ็อบเจกต์จากนั้นผมพยายามรักษาระยะกับมาเทอร์ดอร์นะพยายามตีไกลๆพอเขาฉีกไกลเกินไปแล้วก็บึงทมินตามแล้วก็มุมนี้ตอนเหลี่ยมเข้ามาครับแล้วก็เก็บไปได้ถือว่าเร็วนะแต่ว่าจุดเด่นของตัวละครนี้นะครับก็คือการโซนเก้าอี้ตัวนี้เก่งมากเรื่องของการไล่อาจจะกลางๆบางคนก็จะเล่นบริงบ้างนะบางคนก็เล่นปีเปอร์แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าปีเปอร์มันจะเด็ดกว่าช็อตนี้ก็ใช้เทคนิคสไนปิ้งนะครับอย่างที่ผมบอกเอาไว้กะให้ดีเปิดสกิลแล้วก็ชาร์จตีพุ่งไปเลยบางทีเซอร์ก็จะไม่ทันตั้งตัวนะเพราะว่ามันเร็วมากมันจะเป็นฟิลเหมือนนอตันอะไรประมาณนี้เลยมันเร็วพอสมควรแล้วก็ผมลืมบอกไปนะครับถ้าใครเล่นหมอฟันครั้งแรกนะตัวเนี้ยถ้าเกิดกดตีแล้วมันจะไม่สามารถหันจอได้นะครับฉะนั้นเราต้องเล็งก่อนที่จะตีนะแล้วก็เทคนิคที่ผมบอกกับชาร์จตีเพิ่มระยะคือมันจะเร็วมากพูดตรงๆว่าตอนผมจู๊หมอฟันเองผมก็หลบไม่ได้คือต้องเจอบ่อยๆจริงๆตัวนี้แต่ถามว่ารับมือยากกว่าพวกแกะไหมผมว่าก็สูสีอยู่เพราะว่าแมคานิกตัวนี้มันจะวนติดไปเลยก็ไม่ได้ไม่งั้นโดนแบบตีสไลด์ตีแบบไปอีกฝั่งของกำแพงแบบเนี้ยเทคนิคมันเยอะครับตัวละครมันถ้าเกิดคนลิงแม่นก็เรียกว่าโกงช็อตนี้ก็พยายามเอาแผลครับผมลืมบอกไปตัวที่ผมแนะนำให้แบนนะครับสำหรับหมอฟันเนี่ยแนะนำตัวแรกเลยหมอเป็นตัวที่โคตรแก้ทางเลยแก้ทางการโซนกลางเกมเราแบบมากๆนะครับหรือต้นเกมเนี่ยก็ไม่ได้ไล่กันง่ายๆถ้าเกิดเขาวนดีๆแบบเนี้ยฮิวเรื่อยๆหรือจริงๆเนี่ยมารับมือยังพอได้ด้วยซ้ำเพราะตัวนี้เช็ดเลือดนานนะครับแล้วถ้าเกิดปล่อยหลุดยันเลดเกมบอกเลยว่าน่ากลัวมากตัวของหมอเพราะว่าหมอเนี่ยสามารถเดินมารับมือเราให้เพื่อนวิ่งหนีฉีกได้แบบชิวๆเพราะเราเช็ดเลือดนานมากฟิลเดียวกันกับที่หมอแก้แกะขาเป๋นะครับคือแบบเสียกงฟรีไอตัวนี้ก็เสียสกิลฟรีเหมือนกันเพราะถ้าเปิดสกิลแล้วดันตีธรรมดาโดนหมออีกก็เรียบร้อยเช็ดเลือดยาวๆสกิลหมดก่อนนั่นแหละครับทำไมถึงควรแบนหมอคือมันแก้เกมตัวนี้เก่งส่วนตัวอื่นๆเนี่ยที่จะแบนก็ได้นะครับก็คือพวกตัวที่มันฉีกระยะไวๆหรือวนเก่งๆอย่างเช่นอาจจะเชียร์ลีดเดอร์อะไรแบบเนี้ยก็ถือว่าวนเก่งเหมือนกันพวกตระกูลตัวเร่งสปีดแบบฉีแบบเนี้ยก็เอาเรื่องอยู่วนเร็วๆนะครับหรือว่าตัวซับแบบพวก forward นี่ก็พอได้อยู่นะส่วนทิกเก็ตอาจจะไม่น่ากลัวมากเพราะว่าระยะเรามันจีเขาได้อยู่แล้วแต่ถ้า forward ช่ำๆก็น่ากลัวอยู่นักธนูแบบเนี้ยก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นผมมองว่าตัวเนี้ยพอรับมือตัวซับได้จะเป็นฟิลโอเบร่าเลยครับก็คือจีตัวซับไปเลยเอาให้ล้มคือไม่ได้แบบมีสกิลฟิลเหมือนสนุกเกอร์นะที่แบบวางสกิลดักตัวซับแบบเนี้ยไม่ใช่ตัวนี้นี่คือไล่ตัวซับให้ล้มก่อนเลยคือมันไล่เก่งจริงถ้าเกิดว่าจุดมันไม่ใช่แบบเมสที่มันซ้อนกันเยอะๆครับนี่นะครับอันนี้จะเป็นเทคนิคที่ผมบอกกำแพงมันเหมือนอ็อบเจกต์อันนึงนะครับเราสามารถตีไหลให้ฮิตบ็อกเนี่ยไปโผล่อีกฝั่งนึงได้ซึ่งบอกเลยว่ามันหลบยากกว่าฮิตบ็อกตรงพื้นมากนะครับไอฮิตบ็อกกำแพงเพราะถ้าเกิดเข้าใกล้ไปนิดนึงก็คือโดนแล้วซึ่งการเล่นหมอฟันเนี่ยก็ต้องใจนิ่งๆหน่อยนะครับเล็งให้ดีก่อนไม่งั้นแล้วก็จะตีเซอร์ไม่โดนนั่นเองนะครับส่วนถ้าใครถามว่าคิดว่าหมอฟันจะโดนเนิร์ฟไหมผมว่าเรียบร้อยผมว่าน่าจะฟิลนางพญาพึ่งเลยพูดตรงๆยังไงก็โดนเนิร์ฟครับเพราะว่าสกิลมันนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนสนุกเกอร์เหมือนนางพญาพึ่งเลยนะคือมันครบเครื่องไล่ก็ดีโซนก็เก่งเฝ้าก็ดีบวกกับ mobility ก็สูงอีกเรียกว่าสุดยอดจริงๆครับถามว่าอยู่เทียอะไรผมว่ายังไงตอนนี้ก็เอสนี่ผมพูดตรงยังไงตอนนี้ตัวนี้ก็เอสครับคือถ้าเกิดเราแบนพวกตัวแก้ทางไปหมดแล้วคือมันเล่นชิลจริงเล่นชิลเลยเอาจริงจังหวะนี้ผมไม่ต้องชาร์จตีใหม่ก็ได้นะเพราะว่ามันจะอยู่ค้างประมาณสัก2วิได้ครับไอ้สกิลระยะมันเนี่ยมันจะค้างระยะเดิมประมาณ2วิถ้าเกิดไม่ไปปรับระยะนะมันจะอยู่เหมือนเดิมประมาณ2วิครับจริงๆกดตีธรรมดาต่อเนื่องไปเลยก็ได้นะแล้วก็เดี๋ยวเกมที่2นะครับก็จะเป็นโหมดธรรมดาเพราะว่าผมไปกดในแรงแล้วมันโดนแบนแทบทุกตาเลยหาห้องก็นานอยู่แล้ว
แต่ก็ต้องบอกว่าก็ต้องรอดูกันต่อไปครับเพราะว่าไม่แน่เดี๋ยวเซอร์ก็หาวิธีการแก้หมอฟันไปเรื่อยๆแน่นอนแต่ผมพูดตรงๆว่าน่าจะแก้ยากกว่าพวกสนุกเกอร์นี่มันเข้าใจง่ายครับมันก็แค่เดินตีเร่งสปีดอะแล้วก็พับไม้ข้างหน้าต่างจังหวะที่เขาลงล้อแบบเนี้ยมันก็พอเข้าใจง่ายแต่ตัวเนี้ยคือสกิลมันบางทีก็ทะลุบางทีก็ไหลตามกำแพงบ้างเรียกว่าเซอร์ต้องเอลพิวครับไม่งั้นอยู่ไม่รอดช็อตนี้เราก็เพิ่มระยะบึงทมินนะแต่ว่าบึงทมินผมยังไม่มาก็เดินหากันไปก่อนครับแล้วเจอตัวแล้วเขาก็น่าจะยอมแล้วแหละเพราะว่าเกมมันจบไปละท่านผู้ชมคิดว่าหมอฟันเก่งหรือกากก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันแต่ละคนเจอเป็นไงบ้างผมรู้สึกว่าหลังๆถามว่าตอนผมเป็นแดนเซอร์อะแบนหมอฟันไหมก็ไม่ได้แบนเลยนะแต่ว่าก็ไม่เจอไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ผมเห็นนะคนไต่หมอฟันขึ้นเทียร์ A เทียร์ S แบบเนี้ยโอ้วินเลท90อัพเกือบ100หลายคนมากคือทรงเดียวกับนางพญาพึ่งช่วงแรกๆเลยอะผมก็เลยว่าน่าจะเก่งแบบสุดๆอะตอนเนี้ยไปดูกันเกมที่2ครับเกมนี้ก็จะเป็นโหมดธรรมดานะอย่างที่ผมบอกโหมดธรรมดามันหาห้องไวกว่าโหมดแรงด้วยซ้ำอะไม่เข้าใจเหมือนกันเริ่มเปิดมาแล้วก็ชาร์จตีแล้วก็บึงทมินครับสร้างสเปซให้เราไปใกล้ๆแล้วก็ตีไปก่อนเอาจริงผมมองว่าถ้าเกิดเราชินกับระยะตัวหมอฟันแล้วแบบมันสกิลค่อนข้างง่ายนะเพราะว่าเผื่อใครไม่รู้ตอนกดสกิลครับไอ้สกิลรังสี UV เนี่ยมันเดินเร็วด้วยนะทำให้เรามีโอกาสที่จะตีโดนเซอร์ง่ายมากยิ่งถ้าเกิดบวกกับเราปักปีเปอร์ไปอีกก็เรียกว่าค่อนข้างง่ายเลยครับฟิลเหมือนไวโอลินแจ็คอะไรประมาณนั้นอ่ะมุมนี้ผมก็หาเหลี่ยมตีไปก่อนนะเพราะว่าเขาจะเข้าไม้แล้วก็ได้เซี่ยวมาช็อตนี้เราก็รอบิงเก็บก็ยังได้นะครับคือถ้าสายบิงอ่ะเราใช้เซี่ยวแค่2รอบก็ได้นะครับแต่ถ้าสายปีเปอร์เราจะเน้นปักให้เขาสโลว์แล้วก็แปะเซี่ยวไปตอนนี้ผมก็หาระยะนะครับพูดตรงๆว่ายังไม่ชินมากคือถ้าเกิดเราวางระยะแม่นๆเราสามารถไหลไปตีเขาแบบง่ายๆเลยมุมปิดแบบนี้นะครับมุมแบบตรงๆแบบเนี้ยสกิลค่อนข้างง่ายแต่มุมที่ยากอ่ะก็จะเป็นจุดที่มันมีเมตรซ้อนๆกันนะครับมีไม้หน้าต่างแบบซ้อนกันเยอะๆหรือกำแพงมันสูงมากๆอ่ะก็จะกะยากแล้วก็ต้องวนไปวนมานะครับคือมันไม่ชอบเมตรซ้อนเอาง่ายๆช็อตนี้เราก็รอดักไกลนะครับการวางเก้าอี้ก็มีผลนะผมแนะนำว่าพยายามวางไกลๆจุดจูมนะครับวางที่โล่งๆอ่ะเราจะโซนได้แบบง่ายมากตัวเนี้ยก็มาแล้วครับช็อตนี้เราก็เปิดสกิลตีไปสกิลไหลไปได้1ครั้งตีฮิตรถไฟมาบังไม่เป็นไรครับแล้วก็ปรับระยะเอียงหามุมช็อตนี้เราก็วางกำแพงครับเพื่อให้สกิลเราไหลได้แล้วก็ตีโดนอีก1ฮิตนอตันปาเหล็กมาครับแต่ผมโดนแอบดึงไม่ได้หันไปดูเลยไม่รับเรามีบึงทมินช็อตนี้ผมหันจอพลาดนะหันเลยไปนิดนึงคาร์บอยก็จะได้ฉีกไกลพอสมควรนะครับแต่ไม่เป็นไรเรามีบลิงค์ตอนนี้ผมบลิงค์เลยแล้วก็กางม่านดักสโลเขาแล้วก็ฟาดไปเลยครับเนี่ยม่านมันอเนกประสงค์มากเลยนะแต่เสียดายว่ามันโดนเนิร์ฟเรื่อยๆเลยตั้งแต่เซิร์ฟเทสเบต้ายันเซิร์ฟจริงโดนเนิร์ฟไปหลายอย่างมากนะครับใครอยากรู้โดนเนิร์ฟอะไรบ้างก็ลองไปเซิร์ชดูมีหลายช่องทำอยู่แล้วช็อตนี้เราก็พยายามสกิลสไนปิ้งอย่างที่ผมบอกอะเอาแบบไม่ให้เซอร์รู้ตัวแบบสกิลโผล่มาจากไหนแบบเนี้ยช็อตนี้เราก็โซนเก้าอี้ปกติครับพยายามตีเซี่ยวให้ได้สัก2เซี่ยวแล้วก็ตีมือตอนเขาเดินเข้าใกล้มานะก็ใช้ม่านควบคู่ไปด้วยนะเพื่อให้ระยะการตีมันไกลจุดเก้าอี้ก็ต้องใจนิ่งๆนะเพราะว่าพูดตรงๆว่าเซอร์ตอนนี้เอลก็เริ่มพิวแล้วแต่ที่ผมเจอเซอร์หลายคนนะครับรู้สึกว่าหลายคนก็เริ่มแก้ตัวนี้เป็นแล้วนะแบบมีความพริ้วแต่ผมว่าตราบใดที่ไม่มีหมออ่ะตัวนี้ก็ยัง unstoppable แบบดูดิแทบทุกคนติดเซี่ยวกันหมดอ่ะคือแจกแผลกันแบบเป็นว่าเล่นอ่ะช็อตนี้ผมพลาดเปิดเอียงไปนิดนึงครับเพราะว่าตรงริมเนี้ยมันไม่ทะลุก็เลยตีเขาไม่ได้อันนี้ก็ต้องแม่นนิดนึงอ่ะสกิลอ่ะอันนี้ก็ตีไปไฟวิวนะครับก็รอเซอร์เบิร์นสกิลไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ได้นะผมบอกเลยอันนี้ก็ฟาดไปแต่ว่าไม่ใช่เป้าหมายเราครับไม่ใช่เป้าหมายเราแต่ว่าถ้าเกิดเจ็บกันหมดก็ดึงไม่ได้ฉะนั้นเราเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนได้นะคาร์บอยจะมาดึงแต่ฮุกว่าวตรงนู้นมีคนปั่นครับแต่ว่าไม่เป็นไรเอาฉีก่อนฉีถ้าโดนเซี่ยวหนึ่งก็ดึงไม่ได้แล้วนะ
ยายามมองคาร์บอยไปด้วยโดนเซี่ยวไปแล้วครับตีซ้ำไปต่อแต่ว่าช็อตเนี้ยรู้สึกว่าคาร์บอยจะเข้ามาแซบเรียบร้อยแล้วไปแล้วครับไม่เป็นไรเรายังมีบึงทมินนะยังไงก็ตามได้ครับเก็บคาร์บอยก่อนก็ได้บึงทมินครั้งเดียวก็พอแล้วก็เก็บไปครับบึงรอบผูกไปแบบใกล้ๆผมมองว่าถ้าเกิดจะโดนเนิร์ฟอะตัวนี้น่าจะโดนเนิร์ฟคูลดาวน์เรื่องของคูลดาวน์เพราะว่าตอนเนี้ยยังถือว่าใช้ได้แบบสบายๆอยู่นะคือโดนเซอร์ซับอะไรมันก็ยังเล่นได้อยู่ตอนนี้ผมตัดไทม์แลปเลยเพราะว่าผมเทิร์นหาเซอร์ไม่เจอแบบงงๆเลยอะไม่รู้ทำไมหูไม่ขึ้นเขาน่าจะแอบกันอยู่แถวใกล้ๆรถไฟเลยแถวนี้มั้งแต่คืออยู่ดีหูหายผมก็งงไม่รู้เขาไปไหนแล้วจังหวะนี้เจอแล้วเราก็ตีแจกแผลไปครับช็อตนี้ต้องโซนเครื่องแล้วแหละเพราะว่าเครื่องน่าจะได้พอสมควรแล้วก็ตีไหลๆไปพูดตรงว่าเล่นจริงมันก็ต้องกะแม่นๆครับกะแม่นนี่จะเป็นเหมือนผมนี่แหละไหลแล้วมันไม่เป๊ะมันไม่โดนเนี่ยแต่จริงบางช็อตอะเซอร์อาจจะหลบไม่ทันนะแบบช็อตแบบเนี้ยคือตอนแรกมันเหมือนเรากำลังจะตีโดนกำแพงใช่ปะแต่พอเราเดินเข้าไปอีกนิดนึงอะมันก็จะทรูปอีกฝั่งมันก็จะเซอร์ไพรส์เซอร์สักนิดนึงอันนี้ผมเลือกที่จะวางม่านให้แบบเซอร์สโลว์เลยครับถ้าเกิดเดินผ่านก็สโลว์อะแล้วก็เดินมาตีไปเลยคือจังหวะไหนตีธรรมดาได้เราก็ตีกันไปเลยนะครับไม่ต้องใช้สกิลก็ได้แหละแล้วก็เดินมาแน่นอนครับเราต้องหิวเครื่องก่อนช็อตนี้คือผมรู้แล้วคือเขาพยายามให้ผมไปหาเครื่องแต่ไงผมก็จะไปอ่ะทะลุไปเลยช็อตนี้ผมชิ่งกับตรงกำแพงนะครับคือมันชิ่งได้ไงแล้วก็สับพังเครื่องไปเลยฝากแผลสักหน่อยแล้วเขาฉีกไปแล้วบึงเทอร์มินยังไม่มาก็เลยจับนอตันไปวางก่อนแล้วกันเราก็วางโซนเครื่องตรงนี้นะครับตรงนี้มีหลายเครื่องติดเลยมี2เครื่องติดก็น่าจะสบายๆนะครับเพราะว่าเครื่องแถวๆกลางแมปก็ยังได้น้อยอยู่แต่ช็อตเนี้ยไม่รู้เป็นอะไรผมหลงอีกอะมองหาเซอร์ไม่เจอแล้วไงต่อแล้วก็โดนอุตุดึงฟรีไงครับคือแบบไปไล่ฉี่แล้วก็โดนอุตุดึงฟรีแต่ว่าเนื่องจากว่าเมสตรงนี้มันใช้เวลาประมาณหนึ่งครับในการไล่ผมตีไม่โดนไงก็เลยเลือกที่ว่าจะกลับไปโซนเครื่องก่อนละกันเพื่อความชัวร์เพราะว่าเดี๋ยวพังเครื่องที่เอามามันจะใช้ไม่คุ้มก็เอาคนปั่นก่อนครับก็นอตันฉีกไปละแล้วก็เอาอุตุแทนละกันเปิดม่านเพื่อสโลว์ครับสโลว์อัดไปเลยเนี่ยเขาก็เดินแบบช้าๆจนเราตีทันช็อตนี้เจ็บกันหมดเราก็ยืนเฝ้าได้เลยครับแต่เหมือนกับว่ากลายเป็นว่ามันมีอยู่เครื่องหนึ่งที่เตรียมแล้วนะเพราะว่านอตันพยายามจะเข้ามาดึงแบบให้ได้พยายามแบบเข้ามาเลยนะไม่รู้ได้ไงว่าเครื่องทันอีกผมคิดว่าเครื่องไม่น่าทันแล้วนะกลายเป็นว่าทันเฉยนอตันก็เชิงครับเชิงพยายามให้โดนผมใช้สกิลพยายามให้ตีมือก็ไฟวิว1 ทีผมตีมือไปจุดเลยไม่คิดว่าจะทันนะคือจำได้ว่าตอนแรกมันเครื่องมันขาด100อ่ะช็อตนี้เราจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆเราต้องเก็บให้ได้ครับแล้วก็แปะไปเผื่อใครไม่รู้สกิลของมันเนี่ยตอนตาแดงอ่ะจะตี75นะครับคือมันมีติดพาสซีฟตาแดงที่จะบวก1ดาเมจนะครับทำให้สกิลเซี่ยวของมันเนี่ยกลายเป็น 75% นั่นเองช็อตนี้ผมหิวครับอยากเอา4เนี่ยแต่ว่าฉีมันเปิดประตูช้าเราก็มีโอกาสที่จะไล่ทันผมก็ไล่ไปเลยนอตันลุกเองแล้วช็อตนี้ต้องรีบเก็บฉีครับแล้วเราตีโดนเราชิ่งกับกำแพงแก้วนะครับคือมุมมันปิดอ่ะมุมมันแคบยังไงก็หลบไม่ได้ตอนนี้เราก็กลับมาหานอตันนะแต่เหมือนกับว่าหูจะไม่ขึ้นและขึ้นอยู่แบบหนึ่งผมว่าเขาน่าจะสวนกลับแล้วเขาน่าจะสวนไปฝั่งนู้นไม่รู้ว่าไปฮิวฉีหรือว่าไปเปิดประตูแล้วผมเลยจะไปเฝ้าฉีก่อนอย่างน้อยก็ชัวร์ว่าเก็บ3นะครับแล้วก็รอบึงทมินมาแล้วก็ชาร์ตีฉีลุกเองมาแล้วเราก็รีบบึงมาเก็บฉี
แต่เหมือนผมจะปรับระยะผิดครับจริงๆตรงเนี้ยถ้าปรับระยะ5น่าจะโดนไปละแต่ผมปรับระยะเป็น10ก็เลยไม่โดนครับตอนนี้ก็เลยต้องโซนประตูก่อนเพราะเห็นนอร์ตันไกลๆแล้วก็ชาร์จเข้าไปแล้วนอร์ตันเลือกที่จะเปิดไปเลยก็เรียบร้อยครับแล้วอันนี้ก็กระแทกเรียบร้อยเก็บ4นะครับสำหรับหมอฟันก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับคลิปสอนเล่นหมอฟันก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับถ้าผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้ได้ไปแล้วสวัสดีครับ